ทูเทียนเคยคิดว่าแม้ชีวิตจะยากลำบากเพียงใดหากเธออดทนและดูแลครอบครัวไว้วันหนึ่งจินจะเข้าใจถึงความตั้งใจของเธอแต่เธอก็คิดผิดวันนั้นที่ชินนำโลทีหวงกลับบ้านเธอไม่เพียงแต่เสียสามีไปเท่านั้นแต่ยังเสียแหล่งพึ่งพาเพียงแห่งเดียวภาพของหวงที่จับมือกับชินได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากครอบครัวฝ่ายสามีในขณะที่เธอผู้ที่ได้เสียสละวัยเยาว์เพื่อบ้านหลังนี้กลับกลายเป็นเพียงเงาอันจางหายที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดอย่างแท้จริงแม่สามีของเธอไม่ลังเลที่จะปล่อยคำพูดรุนแรงออกมาราวกับว่าเธอกำลังรอคอยโอกาสนี้เพื่อปลดปล่อยความดูถูกทั้งหมดออกมาบ้านหลังนี้ต้องมีลูกคนแท้ไม่ใช่ผู้หญิงที่ไร้ประโยชน์คำพูดแต่ละคำเปรียบเสมือนมีดแทงใจทูเทียนจนดวงตาแดงและมือของเธอกำรึงเข้าที่เสื้อผ้าเก่าอย่างแน่นขณะที่เธอพยายามกักเก็บน้ำตาไม่ให้ไหลออกมาก่อนหน้าคนที่ไม่เคยมีความเห็นอกเห็นใจเธอเชียนผู้ซึ่งเคยให้การช่วยเหลือและสัญญาว่าจะห่วงใยเธอเชียนผู้ซึ่งเคยให้การช่วยเหลือและสัญญาว่าจะห่วงใยเธอตอนนี้กลับยืนมองเธออย่างเย็นใจเธอไม่เหลือค่าอะไรในสายตาของเขาแล้วความเจ็บปวดไม่ได้หยุดเพียงแค่คำดูถูกเท่านั้นเมื่อแม่สามีตะโกนไล่เธอออกจากบ้านทูเทียนแทบจะล้มลงเธอไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรนอกจากการที่เกิดมาในโชคชะตาที่ไม่ดีวันเวลาที่เธอเข้ามาในบ้านของสามีนั้นเธอเคยมีความอับอายเมื่อก้าวผ่านประตูนี้พร้อมกับความฝันอันแสนหวังสำหรับบ้านที่อบอุ่นแต่วันนี้ประตูแห่งนั้นกลับเป็นที่ที่เธอต้องจากไปด้วยความอับอายท่ามกลางความเย็นชาในตัวสามีและสายตาที่ดูถูกจากทั้งครอบครัวฝ่ายสามีเธออยากจะต่อต้านอยากจะถามเชียนว่าเขายังมีความห่วงใยเหลืออยู่สำหรับเธอหรือไม่แต่แล้วเธอก็รู้ว่าเรื่องนั้นไม่สำคัญอีกต่อไปเธอเป็นเพียงสิ่งของที่ถูกทิ้งไปถูกแทนที่ด้วยอีกคนหนึ่งทูเทียนก้าวออกจากบ้านที่เคยเป็นที่พักพิงของเธอด้วยความรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีใครบางคนผูกมัดไว้แม้ว่าอากาศจะปราศจากฝนแต่ในใจเธอก็มีพายุหนักน้ำตาที่มีความเค็มไหลลินบนแก้มของเธอผสมผสานกับความเจ็บปวดอันสุดขีดของผู้หญิงที่ถูกทรยศเธอไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าชุดเก่าๆและหัวใจที่แตกสลายเงาของเธอที่เล็กน้อยและโดดเดี่ยวบนถนนในหมู่บ้านที่คุ้นเคยกลับรู้สึกแปลกประหลาดอย่างมากเธอไม่รู้ว่าเธอจะไปไหนหรือจะทำอะไรทุกสิ่งที่เธอเคยดูแลรักษามาตลอด5 ปีตอนนี้กลับไม่ใช่ของเธออีกต่อไปบางทีความเจ็บปวดที่แท้จริงไม่ใช่การถูกไล่ออกจากบ้านแต่คือการได้รู้ว่าตนเองไม่เคยถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของที่นั่นเลยเธอเคยพยายามยอดทนแต่สุดท้ายเธอก็ยังคงเป็นเพียงคนแปลกหน้าภายในครอบครัวฝ่ายสามีกีและตอนนี้เธอออกไปด้วยมือเปล่าแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยแผลที่ไม่มีวันหายทูเทียนออกจากบ้านที่เธอเคยถือว่าเป็นที่พักพิงด้วยน้ำตาและความเจ็บปวดที่ไม่สิ้นสุดถูกสามีที่เธอเคยรักผลักออกไปอย่างโหดร้ายทำให้เธอต้องละเมิดทางเดินจนไปถึงทานของเนินเขาริมฝั่งแม่น้ำที่ไหลผ่านที่นั่นน้ำตาของเธอผสมเข้ากับสายน้ำขุ่นเธอไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรรู้สึกเพียงแต่หัวใจที่แตกสลายไปพร้อมกับทุกย่างก้าวในขณะที่จมอยู่ในความเศร้าเสียงก้าวเดินเกาะบนพื้นหญ้าแห้งทำให้ทูเทียนยกหัวขึ้นเธอมองเห็นชายชราคนหนึ่งในชาวบ้านของหมู่บ้านผู้มีสายตาอันเปี่ยมไปด้วยความเมตตาโดยไม่พูดมากเขาแค่เฝ้ามองเธออย่างเศร้าโศกราวกับเข้าใจความเจ็บปวดที่เธอกำลังแบกรับหลังจากที่เธอเงียบคิดชายชรานั้นจึงถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าสาวน้อยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าทำไมคุณถึงนั่งร้องไห้ที่นี่คำพูดอันอบอุ่นนั้นเหมือนกับการจุดประกายแสงแห่งความหวังทำให้ทูเทียนพยักหน้าและเดินตามเขาชายชรานำเธอไปพบกับหัวหน้าหมู่บ้านผู้ซึ่งมีจิตใจเมตตาที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านสายตาอันเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจของเขาดูเหมือนจะช่วยบรรเทาความเศร้าของเธอได้เมื่อเขาตระหนักถึงชะตากรรมของลูกสะใภ้ที่ถูกครอบครัวฝ่ายสามีปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมหัวหน้าหมู่บ้านจึงตัดสินใจเข้าไปแทรกแซงในเรื่องนี้เขาพร้อมกับทูเทียนกลับไปที่บ้านของเชียนด้วยความหวังว่าจะหาแนวทางแก้ไขให้เธอท่ามกลางพายุแห่งชีวิตเมื่อเพิ่งก้าวเข้ามาในบ้านบรรยากาศที่เย็นชาและเต็มไปด้วยความตึงเครียดก็ปรากฏขึ้นทันทีแม่สามีของทูเทียนด้วยเสียงที่ขมขื่นและสายตาที่เย็นชาได้กล่าวดูถูกเมื่อเห็นเธอกลับมาบ้านหลังนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับผู้หญิงแบบนั้นคำพูดดูถูกเหล่านั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการทะเลาะวิวาทอย่างดุเดือดหัวหน้าหมู่บ้านพยายามสงบสติอารมณ์และเสนอให้แบ่งทรัพย์สินอย่างเป็นธรรมมอบให้เธอสัตว์เลี้ยงบางส่วนเช่นวัวควายหมูไก่เพื่อให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างไรก็ตามเชียนสามีเก่าได้กล่าวอย่างเย็นชาว่าเธอออกจากบ้านนี้ไปแล้วอย่าคาดหวังว่าจะได้อะไรกลับคืนมาคำพูดของเขายิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียดแม่สามีร่วมแสดงความคิดเห็นโดยดูด่าว่ากับทั้งหัวหน้าหมู่บ้านและทูเทียนภายใต้แรงกดดันจากครอบครัวของเทียนแม้หัวหน้าหมู่บ้านจะพยายามช่วยเหลือแต่ก็รู้สึกหมดหนทางทูเทียนยืนมองสามีเก่าอย่างเงียบๆและรู้สึกว่าจากวันนี้เป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างได้สิ้นสุดลงแล้วไม่เหลือบ้านไม่เหลือทรัพย์สินไม่เหลือความรักในอดีตมีเพียงความเจ็บปวดอันขมขื่นเท่านั้นตัดสินใจแยกจากอดีต
ทูเทียนจับเสื้อผ้าเก่าไว้อย่างแน่นก้มหน้าและพลิกหลังเดินออกไปหัวหน้าหมู่บ้านแม้จะรู้สึกเสียดายก็แค่เดินตามรอยเท้าของเธอทิ้งไว้เบื้องหลังครอบครัวที่แสนเศร้าและชีวิตที่เต็มไปด้วยความขมขื่นทูเทียนนั่งกอดตัวเองอยู่ข้างระเบียงบ้านมือบางสั่นไหวกอดหมอนน้ำตาไหลรินบนแก้มมันแห้งเหี่ยวเธอไม่มีแรงพอที่จะเช็ดน้ำตาที่เปี่ยมไปด้วยความอับอายได้มีแต่การก้มหน้าปิดบังความเจ็บปวดที่ท่วมท้นในอกเสียงหัวเราะและการสนทนาที่ดังก้องมาจากภายในบ้านเปรียบเสมือนมีดแทงเข้าหัวใจของเธอในขณะที่ฮวงผู้หญิงคนใหม่ที่เพิ่งถูกรับเข้ามาได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีจากแม่สามีรับประทานอาหารอร่อยสวมใส่เสื้อผ้าสวยงามและได้รับการปกป้องดูแลเหมือนราชินีในขณะที่เธอต้องทำงานหนักเหมือนคนรับใช้ในบ้านที่เธอเคยถือว่าเป็นที่พักพิงแม่สามีไม่เคยมอบสายตาแห่งความเมตตาให้กับเธอเลยแม่สามีเพียงแต่ดูด่าว่ารู้ว่าเธอเป็นคนไร้ค่าเป็นหนามในสายตาที่พวกเขายังไม่อาจกำจัดออกไปได้ทำไมคุณถึงทำงานช้าแบบนี้ไม่ต้องคิดเรื่องอาหารน้ำทั้งวันแค่แต่คร่ำครวญผู้หญิงไร้ค่าเสียงแม่สามีดังขึ้นทำให้ทูเทียนสั่นคลอนเธอรีบเช็ดน้ำตาและรีบเดินเข้าไปในครัวเพื่อทำงานต่อไปในวันที่ผ่านมาเธอไม่รู้ว่าร้องไห้ไปกี่ครั้งตั้งแต่เช้าจนค่ำเธอต้องดูแลทุกอย่างในบ้านทั้งการทำอาหารซักผ้าตัดฟืนและเอาน้ำมือของเธอหยาบกร้านหลังเธอเหนื่อยล้าแต่เธอไม่กล้าบ่นอะไรเธอกลัวว่าหากเธอเปิดปากคำพูดดุร้ายและเสียงดุที่ปราศจากความเมตตาจะตอบแทนเธอเคยหวังและเชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากเธออดทนทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ตอนนี้เธอเข้าใจว่าไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนพวกเขาจะไม่เคยมองว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้อีกต่อไปภายในบ้านช่วงเอ็นหลังอยู่กับชีนยิ้มและพูดคุยอย่างสนุกสนานเธอไม่ต้องทำอะไรก็ได้รับความเอาใจใส่และถูกปกป้องเธอแค่รับประทานอาหารและเพลิดเพลินกับความสุขที่ครอบครัวนี้มอบให้แต่เธอผู้ที่เคยอยู่กับชีนมา5 ปีผู้ที่เคยคุกเข่าขอความเมตตาจากแม่สามีตอนนี้กลับกลายเป็นคนแปลกหน้าที่ถูกทอดทิ้งเป็นคนที่อาศัยอยู่โดยไม่มีกำไรยามบ่ายเมื่อแสงแดดอ่อนๆส่องรำไรบนใบหน้าที่เปล่าเปลี่ยวของทูทีนเธอกำลึงเสื้อผ้าเก่ามือของเธอที่พร่ำเพรื่อด้วยน้ำตาดูมึนตาท่ามกลางความอยากจะตะโกนออกมาถามว่าทำไมชีวิตถึงไม่เป็นธรรมกับเธอแต่แล้วเธอก็อยู่เฉยเธอไม่มีใครให้แบ่งปันไม่มีใครให้พึ่งพาในบ้านหลังนี้เธอเป็นเพียงเงาอันเงียบงันยอมรับความเจ็บปวดและจมดิ่งในความเหงาที่สุดขีดทูเทียนเงียบๆยกถังน้ำหนัก2 ถังอย่างเหน็ดเหนื่อยไหล่ผอมบางของเธอสั่นสะท้านภายใต้ภาระทั้งทางร่างกายและจิตใจเส้นทางดินที่ทอดยาวจากบ่อน้ำไปยังโรงเลี้ยงควายเปียกโคลนเท้าเปล่าของเธอเปื้อนโคลนไปทั่วทุกก้าวที่เดินแม้จะกระคลุกกระคลักแต่เธอก็ยังกัดฟันอดทนไว้แม่สามียืนอยู่ไกลๆไม่นิ่งมือไขว่ห้างดูอย่างเย็นเยือกสังเกตทุกท่าทีของลูกสะใภ้พร้อมที่จะดุด่าถ้าเธอช้าเล่อลงทุกวันตั้งแต่รุ่งเช้าจนถึงค่ำทูทีนถูกบังคับให้ทำงานหนักอย่างต่อเนื่องหลังจากให้อาหารหมูเสร็จเธอก็ต้องคอยเก็บหญ้าและพานควายออกไปทำนาภายใต้แสงแดดร้อนแรงเหงื่อซึมเปียกปักตัวอยู่บนเสื้อหน้าเธอซีดซ่าเพราะความล้าแต่เธอก็ไม่กล้าบ่นถ้าเธอหยุดพักแม้เพียงนิดเดียวเธอจะถูกดุด่าอย่างหนักถูกเรียกว่าภาระและไร้ค่าคำดุด่าที่คมชัดเหล่านั้นเปรียบเสมือนมีดแทงใจเธอทุกวันทำให้เธอไม่อาจลืมความอัปยศได้แม้จะพยายามกี่ครั้งมือที่เคยนุ่มนวลของเธอได้หยาบกระด้างไปตามเวลาจากการจุ่มในน้ำตลอดวันเพื่อสักล้างโรงเลี้ยงควายและเร้าเลี้ยงหมูบางครั้งเธอก็โดนหนามหญ้าแทงที่มือทำให้เลือดเล็กน้อยไหลออกมาแต่เธอก็ไม่เคยเศร้าโศกมากนักเพราะแผลบนผิวหนังนั้นอาจไม่เจ็บปวดเทียบกับแผลในใจของเธอทุกวันผ่านไปเธอรู้สึกเหมือนเป็นเพียงเงาที่ดำเนินชีวิตไปโดยไร้ความหวังในวันข้างหน้าเธอมองดูหมูเนเร้าสัตว์เหล่านี้ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีมากกว่าตัวเธอซึ่งทำให้ใจเธออัดอั้นความเสียดายเธอเคยฝันถึงครอบครัวที่อบอุ่นที่เธอและสามีจะร่วมสร้างความสุขร่วมกันแต่วันนี้ความฝันนั้นแตกสลายสามีที่เธอเคยรักกลับเปลี่ยนใจไปและแม่สามีที่เธอเคยเคารพตอนนี้กลับมองเธอเป็นแค่คนอาศัยอยู่โดยไม่มีค่าเธอถูกผลักให้ทำงานที่หนักหน่วงที่สุดถูกทรมานทั้งร่างกายและจิตใจแต่ไม่มีใครสนใจความทุกข์ของเธอเลยเมื่อวันอันยาวนานผ่านไปที่ยูเทียนนั่งลงที่ระเบียงบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อยดวงตาที่ไร้ชีวิตของเธอมองออกไปยังทุ่งนาอันไกลโพ้นเธอรีบใช้มือเช็ดน้ำตาที่เพิ่งหล่นลงมาแต่ก็ยังไหลไม่หยุด
เธอรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและเจ็บปวดจนไม่รู้จะทำอย่างไรเพื่อหลุดพ้นจากชีวิตที่ทรมานนี้แม้เธอจะร้องไห้หรือรู้สึกเจ็บปวดก็ไม่มีใครให้ความสำคัญท้องฟ้ายามเย็นที่สีแดงครามแผ่ไปทั่วมุมหนึ่งของป่าแต่ในใจเธอกลับมีแต่ความมืดไม่มีทางออกอยู่ข้างหน้าเธอคือควายที่กำลังนอนเคี้ยวหญ้าอย่างช้าๆในอีกด้านหนึ่งมีเสียงน้ำในลำธารที่ไหลเบาๆลมอ่อนๆพัดผ่านนำความเย็นของบ่ายแก่ไปให้กับบรรยากาศแต่ก็ไม่อาจบรรเทาใจที่เต็มไปด้วยแผลเป็นของทูเทียนได้เลยทูเทียนนั่งอยู่ข้างระเบียงบ้านอย่างเงียบๆสายตาแดงแสดงความเศร้ามองไปยังเตาผิงไฟที่ลุกโชนในบ้านไม้เสียงหัวเราะและการสนทนาที่สดใสดังก้องมาจากภายในที่ครอบครัวของสามีได้รวมตัวกันรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยเนื้อไก่และผักสดในขณะที่เธอเองกลับนั่งก้มหน้ามองถ้วยเล็กๆตรงหน้ามีเพียงเศษกระดูกไก่และขาไก่แข็งตัวไม่มีเนื้ออะไรเลยเธอไม่ได้ร้องไห้แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอัปยศที่หนักอึ้งหิวอาจจะอดทนได้แต่ความอัปยศนี้เธอไม่รู้ว่าจะผ่านพ้นได้อย่างไรหวงผู้หญิงที่เชียนได้นำเข้ามาไม่เพียงแต่เข้ามาแทนที่ตำแหน่งของเธอเท่านั้นแต่ยังหาทางบอกเล่าปากคำเสียหายเพื่อกระตุ้นให้แม่สามีความดุร้ายต่อเธอมากขึ้นแม้แต่เชียนก็เปลี่ยนไปไม่มีความเมตตาอีกต่อไปสำหรับภรรยาคนเก่าที่เคยร่วมผ่านวันที่ยากลำบากไปด้วยกันทุกวันทูเทียนถูกสั่งงานเหมือนคนรับใช้ในบ้านที่เธอเคยถือว่าเป็นของตัวเองตั้งแต่ซักผ้าทำอาหารแล้วก็ต้องออกไปทำงานในสวนและที่เลี้ยงควายงานหนักเหล่านี้ทำให้เธอเหน็ดเหนื่อยอย่างมากในขณะที่หวังใช้ชีวิตอย่างสบายๆและได้รับการดูแลอย่างเอาใจใส่แต่เธอกลับทำงานหนักถึงแม้จะไม่ได้รับคำชมเชยมีวันหนึ่งหลังจากที่เธอล้างจานเสร็จยังไม่ทันได้พักมือหวังก็โยนจานและช้อนสกปรกลงมาพร้อมเสียงสั่งว่าทำเร็วๆอย่าได้ขี้เกียจนี่คือคนไร้ค่าตูเตียนกัดปากแน่นไม่กล้าต่อรองเพราะกลัวว่าเมื่อเธอพูดออกไปคำดุร้ายจะยิ่งหนักกว่าเดิมแม้บางครั้งเธอก็อดไม่ได้และน้ำตาก็ไหลเมื่อค่ำคืนมาถึงที่ระเบียงบ้านอันหนาวเย็นเธอก้มตัวลงบนเข่าน้ำตาก็หยดลงมาอย่างเงียบๆเธอไม่มีใครให้เป็นที่พึ่งไม่มีที่ให้ระบายเธอเหมือนเป็นเงาโดดเดี่ยวในชีวิตของตัวเองไม่มีใครห่วงใยความทุกข์ของเธอตูเทียนไม่รู้ว่าจะทนได้อีกนานแค่ไหนแต่เธอก็รู้ว่าหากไม่ลุกขึ้นเธอจะถูกเหยียบย่ำตลอดไปความอ่อนแอของเธอและความเจ็บปวดในใจทำให้เธอสงสัยว่าจะมีทางออกให้เธอได้หรือไม่ Từ Tiên từng nghĩ rằng dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, chỉ cần cô nhẫn nhịn, vun vén gia đình thì rồi một ngày Chiến sẽ hiểu được tấm lòng của mình. Nhưng cô đã lầm. Ngày Chiến dắt Lò Thị Hường về nhà, cô không chỉ mất đi một người chồng mà còn mất đi luôn chốn lương tựa duy nhất. Hình ảnh Hường tay trong tay với Chiến được cả gia đình chồng đón tiếp nồng hậu, trong khi cô, người đã hy sinh cả thanh xuân vì mái nhà này, chỉ là một cái bóng nhạt nhòa thật sự quá đỗi đau lòng. Mẹ chồng cô không ngần ngại buông những lời cay nghiệt, như thể chỉ chờ cơ hội này để trút hết mọi kinh thường lên đầu cô. Cái nhà này cần có cháu đích tôn, chứ không phải một con đàn bà vô dụng. Từng lời từng chữ như nhát dao cứa sâu vào trái tim Tử Tiên. Đôi mắt cô đỏ hoe, bàn tay nắm chặt vạt áo cũ, cố gắng kìm nén để không bật khóc trước mặt những kẻ chẳng chút thương xót cô. Chiến, người từ